วัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sad Today นะคะวันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะพูดคุยเราได้นะครับทาง Facebook ครับ 9MCOT แล้วก็ฝาก Facebook ของเราด้วยนะครับ Sad Today นะครับพูดไปเขินไปฝากทุกวัน แต่คนก็ติดตามเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็มากขึ้นเพิ่มขึ้นวันละคน2 คน มิวไม่อธิบายสิมิวไม่ลงไปขยี้ก็จริงอ่ะมิวก็ไปดูมีคนมาตามเราเพิ่มไหมเนาะแล้วมิวเอาเรื่องจริงมาพูดไงวันละคน2 คนจริงๆด้วย วันนี้ขอสัก10 คนได้ไหมฮะขอ10 คนจ๋าแม่จ๋านะวันนี้ขอสัก10 คนน่ะไหนแบ่งฟังดูสิลูกว่าตอนนี้เพจ Facebook Sad Today เรากี่คนจะเจ็บนะมิวเธอรู้ตัวเลขวันนี้นะคะเราขอเพิ่มอีกสัก10 คนใช่ไหมคะขอ10 คนขอ10 คนนะคะเพจ Facebook Sad Today 157งั้นวันนี้จบรายการต้อง167นะเดี๋ยวจบรายการเรามาเปิดดูกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วเป็นภาระของคุณผู้ชม โทรหาเพื่อนกันใหญ่เลยช่วยตามหน่อยช่วยตามวันนี้ข่าวของเราเข้มข้นค่ะอยากจะให้ติดตามกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ระดับโลกนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ช่องแคบฮอร์มุสนะคะเมื่อวานนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันแล้วค่ะว่ามีเรือขนส่งสินค้า3 ลำ 3 สัญชาติถูกโจมตีซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรือสัญชาติไทยนะคะมีคนบนเรือเนี่ย23 คนสามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย20 คนตอนนี้ล่าสุดยังคงสูญหายอยู่3 คนนะคะเรามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะนี่นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 8:15 นาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะเรือมยุรีนารีสัญชาติไทยค่ะถูกโจมตีขณะเดินเรือในทะเลบริเวณช่องแคบฮอร์มุสนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าอิหร่านเขาประกาศแล้วนะคะงดเดินเรือผ่านเส้นทางดังกล่าวยกเว้นจะได้รับอนุญาตครับก็จะมีบางประเทศเรือบางสัญชาติที่อิหร่านเขาอนุญาตให้ผ่านได้ทีแล้วเขาระบุค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็อย่างจีนรัสเซียเนี่ยได้แต่ประเทศไหนเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาไม่ได้เพราะว่าล่าสุดมีรายงานข่าวว่าเรือสัญชาติจีนก็ผ่านได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรก็คือเรือมยุรีนารีสัญชาติไทยเนี่ยค่ะออกเดินทางจากท่าเรือในเมืองคาลิฟาสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 8:15 นาทีลูกเรือ23 รายนะคะก็อพยพมาขึ้นฝั่งที่โอมานปลอดภัยช่วยเหลือเรียบร้อยก็คือ20 รายส่วนอีก3 รายเราตามข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ข้อมูลล่าสุดตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าอีก3 รายยังสูญหายอยู่นะคะล่าสุดค่ะกองทัพอิหร่านออกมายอมรับว่าเป็นผู้โจมตีเรือสินค้ามยุรีนารีติดธงสัญชาติไทยจริงๆขณะเดินทางผ่านช่องแคบฮอร์มุสนะคะโดยทางกองทัพอิหร่านยืนยันว่าเรือของไทยลำนี้ละเลยคำเตือนพยายามลักลอบผ่านช่องแคบฮอร์มุสอย่างผิดกฎหมายกองทัพอิหร่านบอกว่าโจมตีเรือสินค้าอีกลำหนึ่งด้วยค่ะก็คือเรือติดธงชาติไลบีเรียชื่อ Express Rome ยิงขีปนาวุธใส่ช่วงเช้าวันเดียวกันสาเหตุเดียวกันเลยก็คือเพิกเฉยต่อคำเตือนของกองทัพอิหร่านแต่ว่าเมื่อวานนี้เท่าที่ติดตามการรายงานข่าวก็จะมีเรือสัญชาติญี่ปุ่นด้วยนะคะเรือที่ติดธงหมู่เกาะมาแชลแล้วก็เรือของไทยนะคะโฆษกศูนย์บัญชาการทหารค่ะบอกว่าอิหร่านไม่ยอมให้น้ำมันถูกส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุสเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาพวกไซออนิสหรือพันธมิตรของพวกเขาแม้แต่ลิตรเดียวเขายื่นคำขาดแบบนี้เลยนะคะซึ่งเขาก็ชัดเจนว่าไม่ให้ส่งผ่านช่องแคบนี้เพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาไซออนิสและพันธมิตรของพวกเขาทางกองทัพอิหร่านยืนยันว่าเรือลำใดก็ตามหรือสินค้าบรรทุกน้ำมันที่เป็นของสหรัฐอเมริการัฐบาลอิสราเอลหรือพันธมิตรที่เป็นศัตรูจะถือเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมของกองทัพอิหร่านค่ะกองทัพอิหร่านแถลงเลยว่าเราจะดำเนินนโยบายโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าพวกคุณจะได้รับการลงโทษอย่างสาสมและเสียใจต่อการกระทำของตนเองเมื่อวานนี้ทีมข่าวหลายสำนักนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพวกนายกสมาคมผู้ประกอบการเรือเดินทะเลของไทยอะค่ะส่วนใหญ่ก็ให้ข้อมูลเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเรือสัญชาติไทยลำนี้ก็คือเพิกเฉยต่อคำเตือนจริง
มีคำเตือนแล้วว่ายังไม่อนุญาตให้ผ่านช่องแคบฮอร์มูสแต่ละเลยก็เดินเรือผ่านก็เลยถูกโจมตีซึ่งการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นการโจมตีในลักษณะของการเตือนไม่ได้โจมตีโดยการจงใจให้เรือล่มไม่ได้มุ่งทำลายถ้ามุ่งทำลายก็จะหนักกว่านี้อันนี้เป็นการเตือนเฉยๆนะคะและพวกผู้ประกอบการเรือสินค้าระหว่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะมีการออกมาพูดคุยกันนายกสมาคมอะไรต่างๆเขาออกมาเตือนกันเองเลยนะคะว่าช่วงเวลานี้เอาจริงๆอย่าเพิ่งเดินเรือผ่านบริเวณสู้รบดังกล่าวคือให้จอดเทียบท่าไว้ก่อนหรือเดินเรือผ่านเส้นทางอื่นๆเขาเตือนเลยว่าคือเตือนแล้วนะอย่าเพิ่งผ่านตรงนี้แต่ถ้าละเลยถ้าผ่านอีกมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกคือการเดินเรืออ้อมหรือไปผ่านเส้นทางอื่นๆต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนักข่าวก็ถามว่าเสียเพิ่มเท่าไหร่เป็นเท่าตัวพี่ก๊อฟ50%แต่ก็มันเป็นสถานการณ์สู้รบมันทำอะไรไม่ได้ถ้าจำเป็นจริงๆผู้ประกอบการต้องยอมอ้อมยอมเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมันไม่คุ้มเสี่ยงที่จะมาโดนระเบิดค่ะแต่ถ้ายังไม่จำเป็นให้จอดเทียบท่าในพื้นที่อื่นๆเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้นะคะลูกเรือไทย20คนได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะสำหรับเรือมยุรีนารีที่เกิดเหตุถูกโจมตีเมื่อวานนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพเรือโอมานนะคะทางด้านของผู้บัญชาการทหารเรือของไทยค่ะพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ก็บอกว่าได้มีการส่งข้อความด่วนถึงผู้บัญชาการทหารเรือโอมานนะคะเพื่อขอบคุณทางโอมานนะคะที่ให้การช่วยเหลือลูกเรือไทยอย่างทันท่วงทีกองทัพเรือมีความห่วงใยต่อชะตากรรมลูกเรือไทยอีก3คนที่ยังสูญหายอยู่ค่ะเบื้องต้นตอนนี้นะคะทางกองทัพเรือไทยก็ได้มีการประสานกับกองทัพเรือโอมานให้ช่วยเหลือเร่งค้นหาลูกเรือไทยอีก3คนอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะประสานสถานทูตต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในทุกช่องทางนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของลูกเรือไทย3คนที่ยังสูญหายอยู่ค่ะก็ข้ามวันแล้วเนาะเท่ากับวันกว่าๆแล้วอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ3คนนี้ขอให้ปลอดภัยแล้วกันหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ปลอดภัยอาจจะยังติดต่อกันไม่ได้หรืออย่างไรนะคะเพราะว่าอย่างที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารว่าเป็นการโจมตีลักษณะของการเตือนดังนั้นหมายความว่าแค่เตือนก็อาจจะปลอดภัยกันอยู่หรือเปล่าครับอาจจะสื่อสารกันไม่ได้ไม่รู้ทำยังไงถึงจะติดต่อมาได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะนะฮะเขาเตือนแล้วนะจริงๆเขาก็เตือนมาหลายวันแล้วว่าไม่ควรไปผ่านตรงนั้นนะคะก็ข่าวใหญ่ระดับโลกนะคะช่วงนี้นะครับผมพาไปที่พายุลูกเห็บดีกว่าเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้บ้านเรือนเสียหายไปร่วม90หลังคาเรือนไปชมภาพครับนี่คุณผู้ชมดูเลยฮะโอ้โหถือว่าหนักนะหนักค่ะนะครับเมื่อวานนี้ครับ11มีนาคมนะครับในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงฮะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดพายุฝนนะครับแล้วก็มีลูกเห็บครับตกเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ย้ำเน้นไปที่พื้นที่บ้านหนองป่าแขมนะครับตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงครับพายุฝนเนี่ยตกมาร่วมชั่วโมงนะฮะหลังจากที่หยุดไปแล้วก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับเป็นลูกเห็บเกลื่อนถนนเลยเขาบอกว่าตกอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยทางอำเภอแม่เสรียงฮะก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเร่งครับสำรวจความเสียหายที่ประชาชนได้รับนะครับก็คือไอ้พายุเนี่ยฮะเอาจริงมันมาแต่วันที่10มีนาคมนะครับก็มีการสำรวจครับสุดท้ายไปพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนครับเสียหายไปร่วม90หลังคาเรือนนะครับส่วนใหญ่ก็คือหลังคาพังนะครับในอำเภอแม่เสรียงนะครับก็สั่งเน้นย้ำครับกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านให้เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนรวมทั้งมีการประสานครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือครับมีการมอบกระเบื้องมุงหลังคาโอ้โหเละเลยค่ะพี่ก๊อฟบ้านหลายหลังคือหลังคาพังนี่คือพังหมดเลยนะคะเนี่ยมันพังหมดเลยอะค่ะโอ้โหแต่ภาพเมื่อกี้อันที่แบบมันแทบจะซุดลงไปเลยนะมิวเนาะโอ้โหมันหนักนี่เนี่ยคือก็ต้องใช้คำว่าพายุจริงๆอ่ะจริงค่ะแล้วโอ้โหพายุลูกเห็บฮะ
น่ากลัวนะครับก็เดี๋ยวจิตอาสาอะไรเขาก็จะลงไปช่วยเหลือกันเพื่อเร่งซ่อมนะครับให้บ้านเรือนเนี่ยกลับมาใช้ได้ตามปกติเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมนี่ไงลูกเห็บลูกเบลอเลยอะค่ะโอ้โหนี่ทีมงานบอกหิมะเอาไม้ไปเล่นหน่อยไหมทีมงาน เธอดูเม็ดกันซะก่อนเธอดูเม็ดลูกเห็บซะก่อนน้ำแข็งดีๆนี่เองคุณผู้ชมเหมือนโดนน้ำแข็งปาหัวเนี่ยดูหลังนี้โอ้โหน่ากลัวมากอ้าวและเช้านี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะฮะมีฝนตกหนักแถวเขตยานนาวาเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ต้นไม้นะครับเหมือนเช่นเคยก็ล้มมากลางถนนป้ายโฆษณาก็หล่นลงมาเราก็เตือนอย่างนี้กันทุกปีนะครับเมื่อเช้านี้ช่วง 6-7 โมงเช้านะฮะปรากฏว่าการจราจรเนี่ยติดขัดมากๆบริเวณถนนนราธิวาสนะครับนี่ภาพนี้นี่เจ้าหน้าที่ก็เร่งนะฮะไปเคลื่อนย้ายตอนนี้คือใช้ได้ละตามปกติแต่เมื่อเช้าเขาบอกวุ่นวายมากต้องเอาเรื่อยฮะไปเรื่อยเอานี่ดูสิเนี่ยดูสิกลางถนนเลยก็มันขวางขนาดนี้ การขนย้ายมันลำบากฮะต้องเอาเรื่อยฮะไปเรื่อยแยกให้มันเล็กลงวันนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็พยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้านะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางแห่งและบางพื้นที่อาจจะมีฟ้าผ่าด้วยขอความร่วมมือประชาชนครับวันนี้นะฮะย้ำนะฮะวันนี้พยายามหลีกเลี่ยงการอยู่พื้นที่โล่งแจ้งและพยายามอย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวมันจะล้มมาป้ายโฆษณาใหญ่ๆเหมือนกันอย่าไปเดินใกล้หลีกเลี่ยงเข้าไว้นะครับเกษตรกรล่ะก็ดูแลนะครับพืชผลนะฮะให้ได้รับผลกระทบที่มันน้อยที่สุดโอ้โหดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยเขาบอกอย่างนี้ค่ะบ้านพี่ก๊อฟฝนตกไหมคะเมื่อเช้ามืดเมื่อเช้าผมไม่ตกนะบ้านมิวตกหนักมากเลยพี่ก๊อฟหรือผมหลับ หรือพี่ก๊อฟหลับเราไม่ได้ยินอะไรเขาตกกันทั่วกรุงเทพมิวพี่ขอโทษแล้วมิวจะโกรธทำไมนั่นน่ะสิโกรธพี่ก๊อฟทำไมมิวพี่ขอโทษแล้วกันเมื่อคืนพี่นอนดึกเขาตกกันทั่วแบบเสียงดังมากพี่ก๊อฟพี่ขอโทษแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้ามาในสตูดิโอที่หน้าช่อง9เราก็ตกเนาะตกโปรยตกใช่นะครับแต่ว่าวันนี้เขาบอกมันจะตกเยอะหน่อยก็ระวังกันหน่อยจริงโอ้บางทีก็เป็นห่วงสัตว์เลี้ยงบางคนเลี้ยงแบบอยู่นอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะฝนตกฟ้าผ่าอะไรร่วงหล่นลงมาก็อันตรายสุนัขที่กลัวเสียงฟ้าผ่านี่ก็พยายามเอาเข้าบ้านแล้วกันถ้าเกิดเอาเข้าได้นะถ้าเป็นไปได้เนาะนะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนๆมาดูเรื่องสุนัขกันเลยเรื่องนี้นะคะบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการมีคุณยายท่านหนึ่งอายุ70ปีค่ะคุณยายท่านก็หวังดีว่ามีพัสดุมาส่งบ้านเพื่อนบ้านแกก็เอาไปช่วยส่งให้ปรากฏว่าบ้านเพื่อนบ้านมีเด็กแง้มประตูเปิดออกมานิดนึงแล้วสุนัขตัวเนี้ยพุ่งพรวดออกมาแล้วมากัดคุณยายวัย70ปีแล้วกัดเข้าหน้าเลยนะคะพอกัดปุ๊บแล้วกัดไม่ปล่อยจนเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ6 โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะทางศูนย์วิทยุกู้ชีพปราการได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งวัย70ปีถูกสุนัขกัดเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยร่วมพัฒนา8อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการก็เลยประสานกู้ชีพให้มาตรวจสอบและช่วยเหลือคุณยายฟูค่ะอายุ70ปีแล้วนะคะนั่งรอกู้ชีพมาช่วยเลือดเต็มหน้าเต็มหัวเลยมีบาดแผลฉีกขาดที่ใต้ตาขวาหางตาซ้ายและที่ศีรษะหลายแผลมากขออนุญาตทำภาพเป็นสีขาวดำนะคะครับแผลชะกันเลยค่ะก็ต้องปฐมพยาบาลกันก่อนเบื้องต้นและรีบนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วนี่ผมก็หลุดเป็นกระจุกค่ะแล้วรอยเลือดอะค่ะพี่ก๊อฟโอ้โหเป็นทางเลยสุนัขที่ก่อเรื่องชื่อว่าเจ้าโฟอายุ4ปีเป็นเพศผู้สายพันธุ์อเมริกันพิทบูเทอเรียนี่เจ้าตัวนี้เหรอคนนี้เหรอแต่หน้ามันน่ารักเหมือนกันเนาะไม่น่าเอาเจียมแบบนี้สายพันธุ์นี้เขาดุไหมคะพี่ก๊อฟสายพันธุ์เขาดุแต่ว่าเขาจะดุกับคนแปลกหน้าไงครับคุณยายคงไม่คุ้นโอ้คุณตาเมียทีอายุ71ปีค่ะคุณตาบอกว่าตาอยู่ในเหตุการณ์ขอให้ข้อมูลหน่อยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านหลังเนี้ยตัวยายเนี่ยยกกล่องพัสดุจะเอาไปส่งให้กับเจ้าของบ้านหวังดีไงครับเพื่อนบ้านกันไง
ก็ยกกล่องไปส่งให้แล้วเด็กในบ้านน่ะเขาเปิดประตูแหละแง้มนิดเดียวพี่ก๊อฟไอ้เจ้าโฟมันพุ่งพรวดมาเลยโอ้โหพุ่งแบบพุ่งตรงไปที่ยายเลยนะคะก็เหมือนแบบเขาเฝ้าบ้านใช่ประมาณเนี้ยนะงับหน้าแล้วงับไม่ปล่อยจนยายล้มแบบหงายหลังอะค่ะครับแผลเต็มหน้าเต็มศีรษะไปหมดคือคุณตาบอกว่าจริงๆแล้วยายแกเคยให้ข้าวเจ้าโฟด้วยนะเคยเจอกันใจดีเคยให้ข้าวให้น้ำเคยไปเล่นกับมันไม่สนิทมากไหมก็เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจำคุณยายไม่ได้หรือมันยังไงหรือมันหงุดหงิดหรือมันร้อนคือเราไม่รู้อารมณ์มันเลยใช่แต่มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเจ้าโฟเนี่ยค่ะสุนัขตัวเนี้ยมันดุตั้งแต่เด็กก่อนหน้านี้เคยกระโดดงับแขนคนเก็บค่าน้ำค่าไฟมาแล้วครั้งหนึ่ง2 ปีก่อนเคยหลุดไปกัดคุณยายเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บตอนนั้นบาดเจ็บที่แขนครับตอนนี้เจ้าของก็เลยขังมันไว้ในบ้านไม่ปล่อยออกมาเดินกลัวจะไปก่อเรื่องอีกแต่ขังมันไว้ในบ้านเนี่ยก็อาจจะทำให้มันเครียดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เดี๋ยวนะหมายความว่าก่อนหน้านี้ก็มีปล่อยออกมาเดินอยู่เรื่อยๆมีบ้างไม่ได้นะหมายถึงว่าอยู่ในความดูแลไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่าจูงมีเชือกหรือเปล่ามันต้องอยู่ในความดูแลนะคือตอนนี้เจ้าของไม่ปล่อยมันออกมาเดินข้างนอกเลยค่ะเพราะรู้ว่ามันดุแล้วมันเคยไปกัดคนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ครับก็เลยไม่แน่ใจว่าวิธีแก้ปัญหาของเจ้าของสุนัขถูกต้องหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวจะเครียดกว่าเดิมสินี่แหละค่ะคือถ้าหากว่าเคยปล่อยเขาออกมาเดินอยู่เรื่อยๆเป็นกิจวัตรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆขังไม่ปล่อยแล้วเขาจะเครียดกว่าเดิมอาจจะต้องใช้วิธีว่าพาไปเดินตรงอื่นหรือไม่อย่างไรนะฮะแล้วเวลาพาสุนัขไปเดินต้องมีเชือกจูงนะคะถูกต้องไม่ก็ซื้อแบบว่าที่มันแบบสามารถจะดูแลได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็พาเดินได้อยู่แถวบ้านค่ะเอาดูหน้าเจ้าโฟโถหน้าเจียมมากเอาจริงแล้วก็เห็นใจคุณยายวัย70ด้วยอะค่ะคุณยายท่านก็คงรู้สึกว่าคุ้นเคยกับเจ้าโฟเคยเล่นกันอยู่เคยให้ข้าวให้น้ำแต่มันจังหวะที่แบบเนี่ยมันไม่คาดคิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กที่มาเปิดประตูให้ก็ไม่รู้ว่าเด็กแค่ไหนเนาะเอาไม่อยู่ที่อยู่ในบ้านที่เลี้ยงเจ้าโฟอาจจะเด็กมากแล้วก็ไม่สามารถไปแยกออกได้อย่างเงี้ยโฟเอ้ยหาเรื่องเราก็สุดท้ายเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบเนาะเจ้าของสุนัขก็ต้องรับผิดชอบเยียวยาค่ารักษาพยาบาลนี่คุณตาอะไรเนี่ยคุณตากำไม้ไว้เลยเหรอคุณตากลัวว่าจะโดนไหมคือคุณตาก็ระแวงก็ให้สัมภาษณ์อยู่ว่างั้นใช่ค่ะโอ้ แล้วในข่าวบอกว่าคุณตาผู้ให้ข้อมูลก็คือเป็นแฟนกับคุณยายใช้คำน่ารักมากเลยคุณตาวัย71 ปีเป็นแฟนคุณยายที่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็เพื่อนบ้านกันเนาะใช่ใช่แต่เท่าที่ข้อมูลเบื้องต้นเหมือนก็ไม่ได้หูโกรธคุณตาคุณยายก็ไม่ได้โกรธแบบเอาเป็นเอาตายนะใช่แต่ก็ต้องเห็นใจคุณยายแกก็เจ็บหนักใช่ก็คงเห็นกันมานานแต่สุดท้ายก็ต้องรับผิดชอบเยียวยาเขาอย่างเต็มที่นะเจ้าของสุนัขน่ะแล้วก็ต้องหาวิธีการดูแลสุนัขของตัวเองใหม่ถูกสำคัญที่สุดเลยไม่ได้เลยเนี่ยรอยเลือดพี่ก๊อฟดูสิสุนัขน่ะเอาจริงถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้สนิทมากเนาะก็อยู่ห่างๆไว้ก่อนไม่รู้ดุแค่ไหนใช่บางทีสุนัขเขารู้สึกว่าเขาต้องทำหน้าที่ในการเฝ้าบ้านนั่นแหละประเด็นเขาจะห่วงบริเวณผมพาไปต่อนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะฮะที่พัทยาไปพบกับแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้นะครับทำงานร่วมกัน4 คนเขาก็เหมือนแบบว่ารับบริการเอนเตอร์เทนค่ะหนุ่มชาวอินเดียคนหนึ่งเขาไปเจอนะฮะเขาก็ชวนว่าไปเอนเตอร์เทนบนห้องไหมไปนวดเปิดเพลงปาร์ตี้สนุกสนานกันนะครับก็ไปเจอมา3 คนเป็นผู้หญิงซะ2นะครับแล้วก็เป็น LGBTQ+ ซะ1ค่ะแล้วคนที่4เป็นใครเป็นไรเดอร์งงไหมแล้วไรเดอร์ไปเกี่ยวอะไรคะนะงงไหมค่ะไปตามข่าวนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับทางสภ.เมืองพัทยานะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีชาวต่างชาติครับ
ถูกหญิงไทยกระชากสร้อยคอทองในโรงแรมแห่งหนึ่งบริเวณริมถนนพัทยาสาย2นะครับจังหวัดชลบุรีฮะก็เลยนำกำลังนะครับเข้าไปที่เกิดเหตุไปถึงก็เป็นบริเวณชั้นล่างของโรงแรมนะครับผู้เสียหายชื่อว่านายสุเดชสังเก้ไอ้นั่นที่เห็นนั่นนะทองนะครับนะฮะนายสุเดชนะครับเป็นสัญชาติอินเดียตอนที่ตำรวจไปถึงมีอาการตกใจอย่างมากฮะนะครับไปถึงปั๊บก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเขาไปเจอผู้ก่อเหตุ4รายด้วยกันเนาะนะครับไปเจอ3รายก่อนมีนางสาวรัตนาผลนะครับอายุ35ปีนางสาวนิพาพรอายุ31ปีแล้วก็นายอัชราวุธอายุ21ปีนายอัชราวุธเนี่ยเป็น LGBTQ+ นะครับก็ไปคุยกันนะฮะถูกใจก็บอกเธอเอนเตอร์เทนเราใหม่ล่ะนะก็ชวนกันมาที่ห้องนะครับก็คุยกันว่าเดี๋ยวมานวดให้เปิดเพลงบันเทิงอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับสุดท้าย3คนนี้ที่ไปเจอเนี่ยฮะเขาก็มากับไรเดอร์อีก1คนไรเดอร์คนนี้ชื่อว่านายชัยมงคลนะฮะก็ถามครับมันเกิดอะไรขึ้นกลุ่มนี้ฮะมาเสนอขายบริการนวดแล้วก็นั่งดื่มสังสรรค์จากนั้นระหว่างที่มีการเปิดเพลงเต้นกันบันเทิงกันไปมีปากเสียงกันเรื่องค่าบริการการนวดตัวตกลงราคากันไม่ได้เริ่มจากอย่างนี้นะแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้ฮะหนึ่งในผู้ก่อเหตุกระชากสร้อยเขาเลยครับงงไหมตกลงกันยังไงฮะตกลงไม่ได้กระชากสร้อยเลยเหรอเนี่ยฮะนางสาวนิพาพรครับกระชากสร้อยคอทองคำ22K ส่งให้มีส่งต่อนะทำงานเป็นทีมนะส่งให้นายอัชราวุธครับวิ่งหนีลงไปชั้นล่างจากนั้นนางสาวรัตนาผลและนางสาวนิพาพรครับเหนี่ยวรั้งผู้เสียหายเอาไว้ชาวอินเดียคนนี้พยายามสะบัดจนหลุดแล้ววิ่งตามลงมาชั้นล่างพบว่านายอัชราวุธขึ้นรถจักรยานยนต์ของนายชัยมงคลที่เป็นไรเดอร์มาจอดรออยู่ทำไมงั้นเหมือนทำงานกันเป็นทีมเลยนี่ฮะนายชัยมงคลเขาบอกว่าแบบนี้ครับไม่ได้รู้จักกันเลยเหรอคะเขาบอกไม่รู้จักตัวเขาเป็นไรเดอร์ขี่ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ผ่านมาแถวนี้ไงเนาะจะไปซื้อถุงยางอนามัยมาให้กลุ่มนี้ตามคำสั่งซื้อแค่นั้นเองเนาะเดี๋ยวก่อนไปซื้ออะไรนะคะถุงยางอนามัยมาให้กลุ่มนี้ครับแต่เขาจ้างให้ทำอะไรนะคะนวดครับมีว่าสงสัยไปเรื่อยนะสงสัยเฉยๆค่ะดีแล้วต้องถามงั้นจะอธิบายได้นะครับไรเดอร์บอกว่ารู้จักกับกลุ่มนี้ผิวเผินแค่ไหนล่ะ2-3 ครั้งผิวเผินผิวเผินนะฮะแต่พยานบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นนายชัยมงคลไรเดอร์เนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอบริเวณปากทางเข้าโรงแรมรออยู่แป๊บเดียวมั้งผิวเผินรออยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับเบื้องต้นฮะก็คุมตัวมาทั้งหมดเนี่ยแหละครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฮะร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะแต่ทั้ง4คนนี้นะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะปฏิเสธบอกเปล่าไม่ได้ตั้งใจจะขโมยจะทำอะไรแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าตำรวจเนี่ยฮะมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดบอกแม่ดูแล้วมันก็เหมือนทำงานกันเป็นทีมหลักฐานมันชัดนะเนาะเหมือนวางแผนกันมาที่เด็ดไปกว่านั้นจากการรวบตัวไรเดอร์บอกว่าอะไรนะมิ้วบอกว่าไม่ได้รู้จักอะไรกันเขาแค่จ้างให้มารอมารับมาส่งเคยช่วยรับส่งอยู่2-3 ครั้งครับเขากระชากอะไรไปนะสร้อยไงสร้อยคอทองคำครับของกลางอยู่ที่ใต้เบาะของไรเดอร์มิ้วพี่จะตกใจไปด้วยหรือไรเดอร์ไม่รู้ตัวตอนเขาเอาไปเขาแอบซุกเข้าไปเหรอใต้เบาะมันต้องเปิดไหมหรือตอนไรเดอร์ลงจากรถหรือมันแบบมันยัดเข้าไปมันหล่นเข้าไปได้ไม่รู้ก็ไม่รู้หรือเราจะขี้สงสัยเกินไปไหมคะเราขี้สงสัยแหละแต่เราก็แหมเราก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนเราต้องสงสัยเพราะว่าเราแค่สงสัยว่ามันเป็น
แบบนี้หรือเปล่า เราจะได้ตั้งคำถาม ยังไง แค่นั้นเอง เนี่ย เรียบร้อย 4 คน ก็เนาะอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ครับอ่ะยังมีเวลาต่อเนอะอีกเรื่องนึงอันนี้มันเป็นเรื่องที่หวาดเสียวมากเลยเป็นคนกังวลเวลาเห็นคนตกปลาทีไรอ่ะใช่ใช่ นี่อย่าว่าแต่เห็นตกเลยนะ เวลาเห็นแบบว่าแค่หยิบอ่ะค่ะยังเสียวเลยกลัวนิ้วไปโดนเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้ายืนใกล้เลยนะพี่ก๊อฟคือบางทีอ่ะเราไปเที่ยวใช่ไหมเห็นคนตกปลาเห็นอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากไปดู แต่พอไปยืนใกล้ๆแล้วแบบถอยดีกว่าค่อยๆถอยค่อยๆถอยแล้วยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนที่เคยโดนเบ็ดตกปลาทิ่มนะค่ะผมเคยโดนตอนเด็กๆจริงเหรอพี่ก๊อฟมันปวดมากทำไมโดนอะตอนนั้นอะคือคุณยายชอบตกปลาแล้วเราเป็นเด็กเราก็ชอบแบบก็ไม่อยากให้คุณยายแบบเหมือนเป็นบาปไงเราก็จะไปซื้อแล้วก็เอาไปปล่อยทีเนี้ยตอนเด็กๆก็แบบว่าบางตัวที่เราไปซื้อจะเอาไปปล่อยเบ็ดไปเกี่ยวอยู่ที่ปากอะเราก็แกะเด็กไงเข้านิ้วหูปวดมากเลยขนาดเข้านิ้วนะพี่ก๊อฟมาดูเด็กคนนี้อายุ12 ปีโดนเข้าที่ไหนเดี๋ยวไปลองดูค่ะไปยืนดูเขาตกปลาแล้วไปโดนเข้าไปอะไรอ่ะที่คอค่ะโอ้โหแล้วเอาออกไม่ได้ค่ะโอ้ยหวาดเสียวอ่ะทางกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามาช่วยเด็กผู้ชายคนนี้หน่อยอายุ12ถูกเหยื่อปลอมชนิดกบยางที่ใช้สำหรับตกปลาเกี่ยวติดคาอยู่ที่คอโอ้ยเอาออกไม่ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เอื้ออาทรบางฉลงนะคะอำเภอบางพลีสมุทรปราการกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาเลยค่ะเด็กชายวัย12นอนรอขอความช่วยเหลืออยู่บนที่นั่งหินอ่อนนะคะแล้วเนี่ยมันติดอยู่แบบเนี้ยคาคออยู่แบบเนี้ยโอ้ยเอาออกไม่ได้เพราะว่าตัวเบ็ดฝังติดใต้ผิวหนังก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเอาออกได้อย่างปลอดภัยเพื่อนรุ่นพี่ของคนเจ็บค่ะบอกว่าก็ชวนกันไปตกปลาใช้เหยื่อปลอมตกปลานะคะกำลังจะตีเบ็ดตามปกติไม่ทันระวังว่าเด็กชายวัย12คนนี้อยู่ด้านหลังเกี่ยวคอไปเต็มๆแล้วเขาบอกว่าพยายามจะช่วยเหลือกันก่อนในเบื้องต้นพยายามจะเอาออกพยายามจะเอามือดึงช่วยกันเองโอ้ยมันยากมันเอาออกไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวแบบผมก็เรียกไม่เป็นไอ้ตรงตัวตะขอเขาใช่ค่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นลูกศรนะเป็นหัวลูกศรนึกภาพตามนะแต่มันเป็นครึ่งเดียวของลูกศรนะและไอ้จังหวะตรงเนี้ยเนี่ยยิ่งดึงมันยิ่งดึงยิ่งเจ็บแผลยิ่งใหญ่ขึ้นปลาก็เลยแบบโดนล็อกไว้ไงใช่สะบัดไม่หลุดใช่ปลาโดนล็อกแล้วมันล็อกที่คอมันก็เหมือนกันเนาะเอาไม่ออกสะบัดไม่หลุดเอาล่ะสุดท้ายก็เลยรีบไปแจ้งผู้ปกครองรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะคะก็เลยอยากจะมาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะช่วงปิดเทอมเวลาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะต้องระวังค่ะเวลาเขาตกปลาอย่าไปยืนอยู่ด้านหลังแบบเวลาเขาเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงว่าเสียวเนาะว่าเสียวพักดีกว่าขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ